ยายอันไหนอร่อยถ้าขายเดียวจะเป็นมะลิของแบบนี้ครับถ้าเราลองได้แต่ถ้าซิกเนเจอร์ของร้านจะเป็นนมดอกไม้แต่ถ้ามะลิเป็นชาใส่นมดอกไม้เป็นใส่นมใส่อันนี้ถ้าเป็นนมดอกไม้จะใส่นมด้วยใช่ครับถ้านมดอกไม้จะใส่ในส่วนผสมของตัวนมครับนมเราไปต้มกับตัวดอกไม้ไปก่อนมะลิ ใช่ครับยายเอาอะไรเขากินไม่เป็นกำลองไง69 บาทกินไม่เป็นเลือกการได้เลยนะครับเต็งสั่งได้เลยนะ4 อย่างเลือกช้าอีกร้านมีโกโก้อีกเมนูหนึ่งนะครับเอาหอมมะลิก็ได้ได้ครับมันเป็นพุทราจีนเหรอ